ครับผมบิ๊กครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆเสร็จจากทานอาหารแล้วเราไปเที่ยวสะพานแม่น้ำแควต่อโอ้นี่ครับโอ้ยังเต้นโยกๆนะครับจังหวะมันได้อ่ะกลับมาอีกครั้งครับดูสะพานข้ามแม่น้ำแควอันต่อโอ้โหสวยมีทางลงครับแดดร้อนโอ้โหเปรี้ยงๆเลยนี่บ่าย2:30อย่าบ่าย3วิวดีนะเดินไปดูนู้นกัน